ซีนสวยมากฮะแต่ว่ารถติดมากเช่นกันเราคือคนหิว2 คนที่อยู่บนรถติดตรงแถวคันนี้บ้าก่อนจะ5 ทุ่มแล้วเรามาถึงกัน5 ทุ่มแต่นัดเขาไว้3 ทุ่มเราจะมาอาบแดดกันนะร้านอะไรก็ไม่รู้ลุงบังหัวปลาหม้อไฟหัวนะ หัวปลาหม้อไฟหัวปลาหม้อไฟแต่ว่ามากินไม่เคยกินหัวปลาหม้อไฟหรอกอะไรอร่อยอะไรอร่อยโอ้กะเพราเนื้อลุงบังหัวปลาหม้อไฟมากินอะไรกะเพราเนื้อนึกไม่ออกอยากกินทุกอย่างเลยตอนนี้หิวต้องเป็นอาหารไทยค่ะตามแล้วแต่กษัตริย์
แบบคนมาถ่ายสวยๆนะไอ้นี่อะไรกันเป็นไงฮะ ก็เปรี้ยวอันนี้มันเปรี้ยวอันนี้อร่อยหวานเพียนทีมาอร่อยเพียนทีมาอร่อยผมแห้งมีแชมพูเจ้าไหนสนใจเป็นสปอนเซอร์แห้งจะไม่เหลือเลย